รู้สึกกลัวเรื่องภาษาอังกฤษเรียนด้วยตัวเองมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใน GD อะครับมันก็จะมีศัพท์ภาษาอังกฤษที่ยากสำหรับเราไปผมน่าจะทำไม่ได้ครับก็รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าเก่งที่จะทำมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำตัวเองหน่อยค่ะชื่ออะไรตอนนี้กำลังเรียนหรือทำอะไรอยู่คะครับก็ผมชื่อแบ่งปันนะครับตอนนี้อายุ 16 ย่างเข้า 17 ครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเข้ามหาลัยครับแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจบ GD กับจุฬาติวเตอร์ไปครับก่อนเริ่มสอบ GED อะไรคือกำแพงที่ทำให้น้องแบ่งปันไม่กล้าสอบมากที่สุดคะกำแพงที่ผมเจอก็คือเรื่องเกี่ยวกับด้านภาษาครับรู้สึกกลัวเรื่องภาษาอังกฤษมากๆเลยครับใน GD อะครับมันก็จะมีศัพท์ภาษาอังกฤษที่รู้สึกว่ามันยากสำหรับเราไปในระดับหนึ่งครับแล้วก็มันทำให้ผมคิดว่าผมน่าจะทำไม่ได้ครับแล้วก็กลัวที่จะเผชิญหน้ากับข้อสอบครับภาษาอังกฤษนี่เองที่ทำให้น้องแบ่งปันกลัวแล้วตอนเจอภาษาอังกฤษยาวๆหรือศัพท์ยากๆมีความรู้สึกแรกเป็นแบบไหนหรอคะตอนเจอภาษาอังกฤษที่เป็นประโยคยาวๆผมรู้สึกว่ามันจะรู้สึกแบบพออ่านยาวๆแล้วมันจะรู้สึกมึนหัวครับเราจะกลัวแล้วก็ด้วยความที่มันมีศัพท์ยากๆแทรกเข้าไปในนั้นด้วยทำให้แบบว่าผมยิ่งไม่มีความเข้าใจใหญ่เลยครับก็รู้สึกเครียดมากความกลัวภาษาอังกฤษตอนนั้นส่งผลกับการเตรียมสอบยังไงบ้างคะความกลัวในตอนนั้นที่ผมรู้สึกกลัวที่จะมาสอบใน GD ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าเก่งที่จะทำมันได้อะไรอย่างนี้ครับไม่ค่อยกล้าเตรียมตัวด้วยตัวเองครับแล้วก็ตัวเองก็พยายามศึกษาผ่าน YouTube หรือไปเรียนจากหลายๆที่อะไรอย่างนี้ครับไม่ค่อยได้มีความเข้าใจเรื่องภาษาอังกฤษมากพอครับไม่มีความมั่นใจแล้วอะไรคือจุดที่ทำให้ตัดสินใจว่าต้องหาที่เรียนจริงจังแล้วในจุดที่ผมตัดสินใจเริ่มหาที่เรียนใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ผมเรียนโฮมสคูลมาก่อนครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเรียนด้วยตัวเองมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยการที่เราเรียนโฮมสคูลครับมันก็ใช้เวลาประมาณ1 ปีในการที่เราจะจบ1ชั้นใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็ลองหาทางเลือกดูครับก็ได้มาเจอกับหลักสูตร GD ครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่รวบรัดสามารถจบม.ปลายได้ภายในแค่3 เดือนก็ทำได้แล้วพอมาเรียนกับพี่เปิ้ลจุฬาติวเตอร์เทคนิคหรือวิธีสอนอะไรที่ช่วยให้น้องแบ่งปันเข้าใจง่ายขึ้นคะก็เทคนิคที่ผมชอบนะครับที่ครูเปิ้ลสอนผมก็เรื่องเกี่ยวกับการที่ทำให้เราอ่านแพสเซจยาวๆที่เป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษแล้วก็ทำให้เรามีความเข้าใจครับก่อนหน้านี้ผมก็จะรู้สึกมึนหัวแล้วก็รู้สึกมันยากไปเราแบบไม่มีความพยายามอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอได้มาเริ่มเรียนกับครูเปิ้ลได้มาเรียนกับจุฬาติวเตอร์ครับก็ทำให้แบบว่าเริ่มค่อยๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นทำความเข้าใจกับมันอย่างเช่นโซเชียลที่เรารู้สึกว่ามันก็ยากมันใช้ศัพท์ที่มันอาจจะแบบว่าไปในอีกเลเวลหนึ่งไปสเต็ปหนึ่งอะไรเงี้ยครับครูเปิ้ลก็จะสอนในคลาสเรียนมาในระดับหนึ่งแล้วก็ครูเปิ้ลก็จะให้การบ้านเราเอากลับไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันครับทำให้แบบว่าการอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับการอ่านประโยคยาวๆที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันยากมันง่ายขึ้นไปเยอะมากเลยครับน้องแบ่งปันจำวันที่สอบ GED ผ่านได้ไหมคะว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงหลังจากที่ผมสอบ GD จบทั้ง4 วิชานะครับ Science Social แล้วก็ RA ครับคณิตศาสตร์ครับด้วยความที่แบบเราไม่มีความมั่นใจเรื่องภาษาอังกฤษมากอะไรเงี้ยครับก็รู้แค่เบสิกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเรียนจบจากที่นี่ไปทำให้ผมเสริมความมั่นใจของผมขึ้นด้วยในการที่ผมจะไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยครับผมเราก็ได้เห็นผลคะแนนของเราแล้วก็เราก็แบบได้มีการเอาไปแบบว่าบอกพ่อบอกแม่เอาไปบอกคุณครูอะไรเงี้ยครับก็คุณครูก็แบบมีความภูมิใจมากแล้วก็ดีใจกับเรามากที่แบบเราจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เป็นใบเกรดนี้มาครับผมตอนนี้ความกลัวภาษาอังกฤษในข้อสอบหายไปหมดแล้วหรือยังคะความกลัวในข้อสอบภาษาอังกฤษตรงนี้ครับก่อนหน้านี้ผมรู้สึกแบบกลัวมากๆเราไม่กล้าสอบมากแต่ว่าพอหลังจากที่เราเรียนจบ GD แล้วแต่ว่าครูเปิ้ลสอนเราทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ความกลัวในตรงนั้นหายไปมากๆเลยครับตอนนี้ข้อสอบภาษาอังกฤษอะไรมาก็คือสามารถทำได้หมดเรื่องยากๆก็ง่ายขึ้นมากๆเลยครับโอเคค่ะน้องแบ่งปันอยากฝากอะไรถึงคนที่กลัวภาษาอังกฤษหรือยังไม่กล้าเริ่มสอบ GED บ้างคะผมอยากแนะนำคนที่ยังรู้สึกกลัวภาษาอังกฤษหรือกลัวในการที่เราจะไปสอบ GD อะไรเงี้ยครับถ้าเราได้มาเริ่มเรียนกับจุฬาติวเตอร์ครับมาเรียนกับครูเปิ้ลนะครับก็ความกลัวตรงนั้นมันก็จะหายไปครับเพราะว่าครูเปิ้ลมีความเป็นกันเองมากแล้วก็เรียนด้วยแล้วก็สนุกครับก็แบบบางวันก็มีการเลี้ยงอาหารมีการพาเราออกไปเอาติ้งทำให้แบบว่าเราไม่ได้เครียดกับการเรียนมากเกินไปแต่มันมีความสนุกอยู่ในคลาสเรียนแล้วก็นอกคลาสเรียนด้วยครับทำให้แบบว่าไม่น่าเบื่อแล้วก็รู้สึกสนุกตลอดเวลาอยากที่จะไปเรียนกับครูเปิ้ลตลอดเวลาครับผม